ความรักจากผู้ที่ผู้ที่รักและหวังดีนะอันนี้คือหัวใจ คุณแม่พี่ออฟให้มานะคะคุณแม่น้องเกดก้าวให้มาแล้วที่นี้ก็อยากให้ความรักกับทุกคนนะนี่คือหัวใจต้องขอให้คุณแม่ได้บุญเยอะๆครอบครัวของคุณแม่มีแต่ความสุขพี่ก็ฟังธรรมะฟังเทศฟังธรรมะต่อสำหรับวันนี้ฟังอะไรก่อนที่เทวดาจะตื่นฟังอันนี้ดีกว่าถ้าเราท่องตัวใดตัวหนึ่งก็ข้อใดข้อหนึ่งนั่นคือเราลงนรกแน่พรหมวิหารสี่ผมได้บอกแล้วว่าเป็นอาหารเลี้ยงจิตในด้านศีลเลี้ยงสมาธิเลี้ยงปัญญาดังนั้นว่าการเจริญพรหมวิหารสี่นี้เป็นพระอรหันต์ง่ายที่สุดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีแต่สภาพดินต่อไปเราก็นั่งคิดเมตตาตัวเมตตาใจของเราเมตตาคือรักใจเรากรุณาสงสารใจเรามุทุตาเพราะยินดีกับใจของเราอุเบกขาวางเฉยกับใจของเราผมพูดแบบนี้นี่ดีไม่ดีนักปราชญ์เขาจะหาผมบ้าแต่ความจริงผมก็พร้อมแล้วที่รับความเป็นบ้าเพราะอะไรเพราะผมบ้ามานานแล้วผมเป็นคนชอบบ้าแล้วบ้าแบบไหนไม่ได้คิดออกนอกทางอาการอย่างใดที่ชาวโลกเขาต้องการกันถ้าอาการอย่างนั้นเราไม่ทำอย่างเขาก็หาว่าบ้าอย่างคนเขากินเหล้าเราไปนั่งพูดธรรมะเขาก็หาว่าเราบ้าคนเขาคุยธรรมะกันอยู่เราไปกินเหล้าในวงธรรมะเขาก็หาว่าเราบ้าอาการอย่างใดถ้าไม่เหมือนกับสังคมนั้นๆเขาก็หาว่าเราบ้าตอนนี้เราก็มาบ้ากันบ้ารักใจตัวเองบ้าสงสารใจตัวเองบ้ายินดีกับใจของตัวเองบ้าวางเฉยกับใจของตัวเองบ้าตรงไหนล่ะเราก็มานั่งเมตตาจิตของเราว่าโอ๋หนอการปรารถนาในกามารมณ์ปรารถนาในการครองคู่ที่ก็ถือว่าการแต่งงานเป็นความสุขนะเราต้องพิจารณาโดยที่คนที่เขาแต่งงานนั้นมันสุขหรือมันทุกข์ดูคนที่เขาแต่งงานแล้วกิจการงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นก่อนที่เขาจะแต่งงานกันก็เลือกแล้วสวยแล้วดีแล้ววิเศษแล้วแข็งแรงดีแล้วแต่ว่าแต่ละคนทรงสภาพอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ช้าก็แก่ลงไปทุกวันแล้วคุยว่านั่นเขานั่งยิ้มกันอยู่ตลอดวันตลอดคืนหรือเปล่าดีไม่ดีที่เขานั่งทะเลาะกันให้เราฟังถ้าก็มีลูกมีหลานขึ้นมาสร้างความสุขตัวสร้างความทุกข์หาความจริงก็แล้วกันดูของจริงคือของจริงเขามีให้เราดูว่าคู่วิวาห์แต่ละคู่นั้นเขาสุขแล้วเขาทุกข์มองหากันเองอยู่คนเดียวทำอะไรได้ตามใจชอบถ้ามีคู่ครองเราจะต้องเอาใจคู่ครองจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเราชอบไม่ได้แล้วคู่ครองทุกคู่เขาเคยทะเลาะกันไหมคู่ครองทุกคู่เคยต้องลำบากยากเย็นเพราะอำนาจของคู่ครองมีไหมการมีบุตรมีภรรยานะมันมีความสุขหรือความทุกข์มีบุตรธิดาคือมีลูกหญิงลูกชายเป็นอันว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาการของความทุกข์ถ้าไม่รู้จัก
จากทุกข์แล้วก็ไปนั่งจ้องมองดูเขาแล้วก็มาตัดสินกำลังใจเราว่าเราจะมันหลงไหลใฝ่ฝันกับกามารมณ์ด้วยเรื่องอะไรเพราะร่างกายของคนมีสภาพสกปรกหันเข้าไปจับกายกตานุสติกรรมฐานแล้วก็หันเข้าไปจับอสุภกรรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นตอนนี้เห็นจะไม่ต้องว่ามากจนกระทั่งกำลังใจของเราคิดว่าก็คนทุกคนมีร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายเต็มไปด้วยสภาพสกปรกการอยู่สองครองคู่เต็มไปด้วยความทุกข์มันหาความสุขไม่ได้เราจะปล่อยใจของเราให้ไปหลงระเริงอยู่ในกามารมณ์เพื่อประโยชน์อะไรถ้าเรารักใจของเราแล้วก็ห้ามใจมันไว้ว่าเสียงนี้มันเป็นทุกข์ถ้าเราสงสารใจของเราแล้วก็ห้ามใจมันไว้ว่าจะไปยุ่งกับความทุกข์มันไม่ใช่เหตุแดงของความสุขถ้าเราสามารถห้ามมันได้จิตมันทรงตัวอยู่ถ้าไม่มีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ยินดีกับจิตของเราที่เรียกว่ามุทุตาต่อมาก็ใช้สังขารุปเบกขายานคืออุเบกขาวางเฉยเรียกว่าสร้างอารมณ์ของเรามีความรู้สึกว่าเห็นเพศตรงกันข้ามเราไม่มีความรู้สึกนึกจะรักอยากจะครองคู่แต่จิตเมตตาจิตสงสารไม่อยู่ปรารถนาจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขในฐานะที่ทรงตัวถ้าจิตใจของท่านทั้งหลายสามารถทรงได้อย่างนี้ก็เชื่อว่าเข้าไป50%ในการที่จะเป็นพระอนาคามีอย่าลืมนะค่อยๆทำไปไม่ง่ายถ้ามันไม่แน่ใจเราต้องหันไปจับกายกตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานกับสักกายทิฏฐิบวกกันถอยหลังไปฟังตอนต้นๆกันแล้วกันพูดไปมันก็มากความเปล่าอธิบายมาแล้วอรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลานี้เวลาที่จะพูดหมดไปแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านแต่งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันอยู่ในอิริยาบถที่ท่านต้องการเห็นว่ามันเป็นความสุขจนกว่าจะถึงเวลาสมควรสวัสดี ธรรมะสำหรับวันนี้ เราควรเป็นผู้ตามที่ดี ถ้าเป็นผู้ตามที่ดีก็คือต้องน้อมปฏิบัติ แต่ต้องน้อมรับฟัง รับแล้วฟังก่อน น้อมรับก็คือยอมรับก่อน ว่าตัวเองเป็นทุกข์ยอมรับว่าตัวเองป่วยอ่ะพอยอมรับว่าตัวเองป่วยแล้วก็ ต้องการยาน่ะ ต้องการยาที่จะมารักษาอาการป่วยอ่ะก็คิดซะว่าธรรมะที่เรารับฟังที่เรากำลังฟังเนี่ยเป็นยาถูกไหมล่ะเป็นยอายุวัฒนะอะไรเงี้ยไม่ว่าจะธรรมะไหนที่เราฟังก็ไม่หรือว่าไม่ได้คำไหนที่เราฟังแม้แต่เป็นคำเล็กน้อยอ่ะก็อย่าไปดูหมิ่นถูกไหมล่ะอาจจะทำให้ความเจ็บไข้ของเราทุเลามีอาการทุเลาลงไม่เจ็บมากอะไรเงี้ยก็ได้อาจจะยังไม่หายขาดแต่ก็ได้ฟังคำนั้นแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเป็นยาให้เรามีอาการทุเลาได้แต่ก็ยังไม่หายขาดถ้าจะหายขาดถ้าอยากได้ยาที่แบบว่ารักษาหายขาดก็ต้องไปโรงพยาบาลหาหมอใหญ่ๆจะมีหลายคนดูแลพยาบาลอะไรเงี้ยถูกไหมนะไปหายาใหญ่ๆหาหมอหาโรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีหมอผู้เชี่ยวชาญอะไรล่ะโรงพยาบาลใหญ่ๆถูกไหมล่ะวัด ก็เนาะพระไตรปิฎกไงถูกไหมล่ะพระไตรปิฎกก็จะมีนางพยาบาลหมอแพทย์ผู้ช่วยพยาบาลเยอะแยะเลยคอยดูแลเราแล้วเราก็รู้จักอาการไข้หลายขนาดหลายหลักสูตรหลายอาการถูกไหมล่ะพ
เพราะหมอที่นั่นมีแต่หมอเก่งๆเชี่ยวชาญถูกไหมเขาเรียกว่าหมอใหญ่ ถูกไหมล่ะถ้าเราเป็นผู้ป่วยเราก็ต้องการรักษาเราก็ไปนอน เราต้องไปนะ จะให้หมอมาหาเราถึงบ้านไม่ได้ เราต้องไป ถูกไหมล่ะคิดถ้ายอมรับนะ ป่วยเพราะอะไร ตั้งแต่ป่วยเพราะตั้งแต่เกิดแล้ว ทุกคนเป็นโรคหมด ถูกไหมล่ะ ขึ้นชื่อว่าเกิดเนี่ยคือโรค โรคธรรมะรักษาหาย ธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รักษาหาย นี่คือเรื่องจริง ผู้ชายไม่จริงหญิงไม่แท้นี่แหละคือกระเทยนี่แหละพูดอย่างนี้ ถูกไหมธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะจากพระไตรปิฎกเปรียบเสมือนพระพุทธองค์ทรงเป็นหมอใหญ่ถูกไหมล่ะหมอยาชั้นดี แล้วก็ทรงประทานปลูกยาสมุนไพรไว้ให้เราแล้วพระองค์แล้วทีนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ได้จำแนกแจกแจงแล้วก็บันทึกไว้แล้วว่าต้นไม้นี้แก้โรคนี้วิธีใช้พุทธสมุนไพรจากต้นไม้นี้เป็นอย่างนี้และเป็นอย่างนี้แก้แล้วจะมีอาการแบบนี้แล้วจะหายในเวลาแบบนี้เป็นขั้นตอนแบบนี้ถูกไหมล่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านก็บันทึกไว้แล้วถูกไหมล่ะถึงแม้นายแพทย์ใหญ่แต่ตอนนี้นายแพทย์ใหญ่ในโรงพยาบาลก็อยู่ห่างไกลเราเสียแล้วนายแพทย์ใหญ่ก็ไม่มีเหลือแต่ตัวเราที่ต้องเข้าไปหานายแพทย์ใหญ่เราเข้าไปเราไม่อาจจะไม่เจอแต่เราจะเจอได้จากการบันทึกเราก็ศึกษาจากการบันทึกจากสิ่งที่นายแพทย์บันทึกไว้ให้หมอใหญ่ถูกไหมล่ะสั่งนายแพทย์ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญจำแนกแจกแจงแล้วก็ผู้บันทึกไว้เราผู้มาทีหลังเราทุกคนเป็นโรคเกิดโรคแก่โรคเจ็บและโรคตายเราควรอดทนในอารมณ์ที่เราไม่สามารถบังคับได้แต่เราก็ยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะอดทนในสิ่งที่ถ้าคิดว่าไม่ชอบไม่ชอบกินยาแต่ตัวเองป่วยตัวเองต้องกินต้องฝืนกินเหมือนเราไม่ชอบธรรมะถ้าคิดว่ามันข่มขืนเราก็ต้องกินต้องฟังถ้าไม่ฟังเราก็จะไม่หายป่วยคุณก็จะเป็นคนป่วยต่อไปฉันล่ะฉันเป็นผู้มีประสบการณ์จากอาการป่วยแล้วก็รู้ทันอาการป่วยแล้วก็อยากบอกต่อและฉันก็ยังไม่ตายฉันก็กลับมานั่งอยู่ได้นี่แหละยาของฉันยาอายุวัฒนะชั้นดียาที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ดีที่สุดไม่น้อยและก็สามารถหยิบมาใช้ดื่มต้มเป็นชาชงกินได้ตลอดทุกเวลาทุกเมื่อที่มีอาการเจ็บแป๊บๆขึ้นมาก็ต้องกินถูกไหมล่ะแต่ก่อนที่จะยอมรับมากินได้เป็นเนืองๆกินได้โดยที่แบบไม่เบื่อไม่หน่ายนี่ก็ต้องฝืนใจกินแล้วก็ต้องไปเรียนต้องไปเรียนเพื่อมาต้มสูตรยากินเองของตัวเองอะไรเงี้ย เพื่อมาชงยากินเองถูกไหมล่ะยาอายุวัฒนะคือธรรมะของพระพุทธเจ้า
ทำใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงตรัสไว้ย่อมดีแล้ว ข้าพระเจ้าปุณณพิชนาถกุลพัฒมาลาขอน้อมแด่พระธรรมนั้น ข้าพเจ้าจะปฏิบัติธรรมอันสมควรแก่ธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมนั้น ขอทุกท่านญาติพี่น้องของข้าพเจ้าพ่อแม่พี่น้องของข้าพเจ้าญาติที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อนสิงสาราสัตว์ทั้งหลายสิ่งมีชีวิตทั้งหลายจุลินทรีย์แบคทีเรียอะไรทั้งก็แล้วแต่พูดทั้งหลายเทวดาทั้งหลายสูงสุดต่ำสุดกว้างขวางยาวใหญ่เห็นหรือไม่เห็นขอให้ทุกท่านจงมีความสุขด้วยความรักในมิตรรักดูเสมอด้วยมิตรและสวัสดีขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักขอให้ทุกคนรักอย่างเข้าใจอย่ารักอย่างคนโลภไม่มีอะไรเป็นของเราของเขาเราเอาไปไม่ได้สักอย่างนะคะธรรมะหมากอัญญาให้ธรรมะเดิมมือนี่ธรรมะ นี่แหละวันแห่งความรักของฉันสบายดี